ริ่มทีแล้วครับฝนเริ่มทีแล้วตอนนี้เป็นขวางช่องทางจราจร2 ช่องทางบอกรถหน่อยเด้อบอกรถหน่อยไปกลับนะครับรถคันที่กลับมาทางนี้ไฟของช่องเนาะ ว่ากระถางมันออกแล้วไฟอยู่ เป็นที่เราเป็น